การใช้ Select by Color Tool Select by Color Tool เป็นเครื่องมือเลือกที่ใช้เลือกพื้นที่ที่มีสีใกล้เคียงกันมีผลต่อทั้งภาพแม้พื้นที่ที่มีสีใกล้เคียงไม่ได้อยู่ต่อเนื่องกันต่างจาก Fuzzy Select Tool ตรงที่มีความต่อเนื่องค่ะการเลือกโดยใช้ Select by Color Tool มีขั้นตอนดังนี้ค่ะเลือกเครื่องมือ Select by Color Tool ที่ Toolbox หรือกดชิปเลือก O กำหนด Tool Option ตามที่ต้องการ Test Hole เป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดค่ะเป็นตัวกำหนดระดับความแตกต่างของสีค่ายิ่งมากระดับความแตกต่างของสีก็ยิ่งมากขึ้นส่งผลให้พื้นที่การเลือกมากตามไปด้วยค่ะการเลือกแบบที่1คลิกเมาส์บนภาพครั้งเดียวตำแหน่งใกล้ๆสีที่ต้องการเลือกการเลือกแบบที่2คลิกเมาส์ค้างบนภาพแล้วลากขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่าเทสโฮลตามการลากเมาส์ซึ่งมีผลให้พื้นที่การเลือกเปลี่ยนตามการลากเมาส์ด้วยค่ะการใช้ Sensor Select Tool Sensor Select Tool เป็นเครื่องมือเลือกที่ใช้เลือกพื้นที่ที่มีสีของขอบแตกต่างกันอย่างชัดเจน Sensor Select Tool มีลักษณะการใช้งานคล้ายกับ Free Select Tool ใช้คลิกเป็นจุดเพื่อสร้างการเลือกวงปิดขึ้นมาเมื่อใช้ Sensor Select Tool คลิกบนภาพจะปรากฏโหนดที่มีลักษณะเป็นวงกลมจากนั้นเมื่อคลิกเพื่อสร้างโหนดจุดต่อๆไปจะปรากฏเส้นเชื่อมระหว่างโหนดซึ่งจะโค้งไปโค้งมาอย่างอัตโนมัติโดยเส้นดังกล่าวพยายามจะลากให้ผ่านบริเวณขอบที่มีความแตกต่างของสีค่ะเมื่อสร้างโหนดขึ้นมาแล้วโหนดต่างๆที่กำกับเส้นกรอบการเลือกยังสามารถขยับได้โดยใช้เมาส์จับเลื่อนสำหรับเส้นเชื่อมระหว่างโหนดจะทำการปรับตัวเองอย่างอัตโนมัติโดยเราไม่สามารถขยับเส้นดังกล่าวได้เองเมื่อใช้ Sensor Select Tool เลือกพื้นที่แล้วมักจะต้องใช้การเลือกแบบ Quick Mark ปรับแต่งเพิ่มเติมเพื่อให้การเลือกสมบูรณ์ยิ่งขึ้นเพราะเส้นกรอบของการเลือกที่สร้างอย่างอัตโนมัติมักไม่ค่อยสมบูรณ์ค่ะการเลือกโดยใช้ Sensor Select Tool มีขั้นตอนดังนี้ค่ะเลือกเครื่องมือ Sensor Select Tool ที่ Toolboxหรือกด I กำหนด Toolbox ตามที่ต้องการคลิกเมาส์บนภาพบริเวณขอบของพื้นที่ที่ต้องการเลือกเพื่อกำหนดโหนดเริ่มต้นจากนั้นคลิกเพื่อกำหนดโหนดจุดต่อๆไปโดยให้พยายามคลิกตามขอบที่มีสีแตกต่างกันค่ะการปรับแต่งโหนดเพื่อให้เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้กระชับยิ่งขึ้นหลังจากการสร้างกรอบการเลือกเป็นเส้นวงปิดแล้วโหนดจุดต่างๆมักจะไม่ได้ตำแหน่งตามต้องการจึงต้องปรับแต่งเสมอโดยใช้เมาส์จับโหนดจุดต่างๆแล้วเลื่อนเพื่อปรับตำแหน่งเส้นเชื่อมระหว่างโหนดจะปรับตามอย่างอัตโนมัติค่ะหากต้องการเพิ่มโหนดให้คลิกเมาส์ที่เส้นเชื่อมเพื่อสร้างโหนดเพิ่มเติมค่ะแต่โหนดจะลบไม่ได้นะคะกด Enter หรือคลิกภายในกรอบการเลือกจะเป็นการแปลงเส้นไปเป็นเส้นประมดเดินเป็นอันจบการเลือกด้วย Sensor Select Tool ค่ะเมื่อเปลี่ยนแปลงแล้วจะไม่สามารถแปลงกลับไปแก้เส้นได้อีกและไม่สามารถ Undo ได้นะคะการใช้ Foreground Select Tool Foreground Select Tool เป็นเครื่องมือเลือกที่ใช้การระบายสีบนพื้นที่ Foreground ฉากหน้าส่วนที่ต้องการเลือกและบนพื้นที่ Background ฉากหลังส่วนที่ไม่ต้องการเลือกเพื่อกำหนดขอบเขตการเลือก Foreground และ Background ในที่นี้ไม่ใช่สีที่ Toolbox นะคะการเลือกโดยใช้ Foreground Select Tool เลือกเครื่องมือ Foreground Select Tool ที่ Toolboxคลิกค้างแล้วลากเมาส์ไปรอบๆพื้นที่ที่ต้องการเลือกอย่างคร่าวๆไว้ก่อนส่วนที่เลือกไว้คือพื้นที่โฟร์กราวเป็นส่วนที่ต้องการเลือก
รูปร่างของตัวชี้เมาส์ก็จะเปลี่ยนไปเป็นแบบ Free Select Tool หลังจากที่เลือกพื้นที่เป็นวงปิดแล้วพื้นที่ส่วนถูกเลือกจะมีฟิล์มสีน้ำเงินกึ่งโปร่งใสมาซ้อนทับแสดงขอบเขตของการเลือกจากนั้นใช้เมาส์ระบายสีลงบนพื้นที่โฟโกราวโดยระบายให้ผ่านสีที่ต้องการเลือกคร่าวๆไม่ต้องเลือกเครื่องมืออะไรนะคะเพราะจะเป็นการเปลี่ยนโหมดการระบายสีโดยอัตโนมัติอยู่แล้วทันทีที่ปล่อยเมาส์โปรแกรมจะทำการคำนวณความแตกต่างสีและจะกระชับพื้นที่โฟกาวตามที่ระบายไปค่ะระบายสีบนพื้นที่โฟกาวเพิ่มเติมเพื่อกระชับพื้นที่ที่ต้องการเลือกให้มากขึ้นหากต้องการตัดส่วนที่เกินทิ้งให้ระบายสีบนพื้นที่แบ็คกราวด์โดยที่ Dialog Tool Option ให้เลือก Mark Background หรือกด Control ค้างค่ะหากต้องการกลับมาระบายพื้นที่แบ็คกราวด์ให้เลือก Mark Foreground หรือปล่อย Control ค่ะสีของหัวแปรง Foreground และ Background จะเป็นไปตามสีที่ Toolbox แต่ไม่มีผลอะไรเลยต่อการเลือกนะคะกด Enter เพื่อจบกระบวนการรอยต่อระหว่างพื้นที่โฟกราวและพื้นที่แบ็กกราวจะแปลงเป็นเส้นประมดเดินโดยพื้นที่โฟกราวมีฟิล์มสีน้ำเงินจะเป็นส่วนที่ถูกเลือกพื้นที่แบ็กกราวเป็นพื้นที่ที่ไม่ถูกเลือกค่ะการตัดภาพเฉพาะส่วนด้วยเครื่องมือ Crop Toolภาพที่เราใช้งานอาจจะมาจากแหล่งต่างๆภายในภาพอาจจะมีส่วนที่ไม่ต้องการติดมาด้วยดังนั้นเราสามารถตีกรอบเลือกเฉพาะส่วนที่เราต้องการส่วนที่เหลือก็ตัดทิ้งไปได้โดยใช้เครื่องมือ Crop Tool ค่ะซึ่งจะเป็นการตัดภาพให้เหลือแต่ส่วนที่เราเลือกมีขั้นตอนดังนี้ค่ะคลิกเลือก Crop Tool คลิกลากเมาส์กำหนดขอบเขตของภาพที่ต้องการบนภาพเองหรือจะกำหนดขอบเขตและรายละเอียดต่างๆที่หน้าต่างครอปที่จะปรากฏขึ้นมาเมื่อเราคลิกค่ะคลิกภาพส่วนที่เลือกตัดอีกครั้งเพื่อยืนยันการตัดภาพหรือคลิกนอกบริเวณที่เลือกเพื่อยกเลิกค่ะ